เฮ้ยมึงอย่าเอาโซ่ไปถูรถเขาไอ้เหี้ยคนตีนอยู่ชิบหายครับพี่เฮ้ยแล้วถ้ามันเอ็นหล่นโอ้ยเชี่ยวด้วย เฮ้ย โอ้ยเจ้าอี้เชี่ยวเนาะโอ้ยมึงนี่มันเชี่ยจริง ลูกถังน้ำมันไอ้ลงไปเลยหมดละเอ้ยกัดเบาะ เฮ้ยเจ็ดแปดเฮ้ยปีนไปโอ้โหเสนี่มึงเยี่ยวไปแล้วเสเลยไอ้สัตว์เฮ้ยโอ้ยบวกโอ้โหเฮ้ยพี่ล็อกกันไว้ล็อกกันไว้ล็อกกันไว้